ตอนรับพระเอกหมอลำเสียงสอนณเดียวพงศธรดอกกระเจียวบานเราจะลาก่อนตอนนี้จอยหนูซูมสุดได้แค่นี้เด้อเพราะว่าอยู่ไกลน้องแก้มมองต้องในวันสงกรานต์เป็นอยู่นานมือเทศกาลวันไหลเจ้ายิ้มเข้ามายอมบอกว่าไอ้เบิดใจลงมาสบที่ตรงในเจ้าว่าหัวใจนักตรงกันบ้านทุกจังหันนะคะเจ้ามาขอกลับไปกันก่อนไปเที่ยวบ้านบ่ต้องย่านสิกลับมาหาไอ้ก็ท่าจนเศร้ากอดรูปเจ้าทั้งน้ำตาเจ้าคงลืมสัญญา3 เดือนกว่าแล้วไปอยู่ไสเจอกันแค่เพียงคิดทอดรอวันได้กอดเธอเอาและฝันละเมอกับคำว่ารักที่เคยเป็นบอกไอ้บ่ฮู้ว่าจริงหรือยอมยันคนสวยน้องขึ้นมาหลอกให้อ้ายทำดอกกระเจียวบานนี้ไปนานก็คงสิเช้าไอ้ก็รอเจ้าอยู่คือเก่าไปเป็นผู้สาวผู้ใดน้อนางนั่งคิดเรื่องก่อนให้คนกันว่าสาวก็มองบ่แตกมากจนลืมทุกอย่างของสองเราดอกกระเจียวบานผ่านอะไรเจ้าไปอยู่ไสก็ดำบุญบ่ดงเท่าไรน้ำตาบ่อายก็ไหลยาใจสวงอยากให้ควรจะได้นะดอกกระเจียวของอายเดียวเจ้าคงบ่คือ
ในค่ำคืนนี้ ขอให้มีแต่ความสุขกับการชมการแสดงครับองค์พระใหญ่สวยเด่นเป็นสง่าสูงเสียดฟ้าหอแก้วมุกดาหารพญานาคสามพิภพรัตนาทั่วเพียงทางสถานที่อินโดจีนระเบียบและศิลป์สร้างสรรค์ศิลปินเพลงหมอลำจากมุกดาหารนี่คือเพลงโปวัชราคำการก่อนนับพิธีเสียวอนเจ้าแม่สงนาจุดธูปเทียนนั่งลงบูชาถวายมาลาขอความเมตตาเจ้าแม่สองเมืองมุกดาหารพี่น้องไทยลาวนับพบกันกลางลูกมาขอพรเจ้าแม่สองนางอุ้มชูลูกหลานสัตว์ตำนานเลย วันนี้ทนนรกรไม่มานะคะ ลำเก่งมุกดาหารกราบกรานขอโอ้รัชรัตน์สวัสดีพี่น้องผู้นี้สุขุสุขวัฒน์